ครับสวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็จะมารีวิวนะครับผมการติดกล้องเลดดอทนะครับผมกล้องเลดดอทเพิ่งได้มาใหม่นะครับกล้องเลดดอทคือว่ากล้องจุดแดงนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมก็จะลองติดกล้องนะครับแล้วก็ติดกล้องใส่เฉพาะศูนย์หลังนะครับศูนย์หน้าก็เอาไว้เหมือนเดิมนะครับผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับตัวนี้ราคาประมาณ750 บาทนะครับซื้อมาจากร้านCA นะครับร้านที่เชียงใหม่นะครับที่สั่งปืนไปนะครับผมนี่นะครับติดกล้องแล้วก็จะลองยิงที่ระยะ15 เมตรนะครับ15 เมตรแล้วก็30 เมตรนะครับเราจะลองดูนะครับว่าจะแม่นหรือเปล่านะครับติดกล้องแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดูการติดตั้งกันเลยนะครับอันดับแรกนะครับก็ต้องถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับรางตัวนี้จะจับตัวกล้องได้ทุกขนาดนะครับจะ20 มิลแล้วก็11 มิลนะครับกล้องตัวนี้ยังไม่ตั้งนะครับผมเพิ่งมาจากโรงงานนะครับเดี๋ยวเราจะลองตั้งไปด้วยแล้วก็ทดสอบยิงไปด้วยนะครับไม่รู้ว่าจะแม่นหรือเปล่านะครับที่ระยะ15แล้วก็30 เมตรนะครับผมใช้ยางยิง4 แรงยิงนะครับตัว8 แรงยิงไม่กล้ายิงนะครับเพราะว่ามันอยู่ในเขตบ้านนะครับกลัวไปโดนกระจกโดนหลังคาบ้านคนอื่นนะครับโอเคนะครับใส่ติดกล้องเลดดอทก็มีน็อตอยู่2 ตัวนะครับเป็นน็อตตัวนี้นะครับผม2 ตัวไขควงแจกนะครับหมุนเอานะครับแล้วก็ขันให้แน่นกดตึงมือนะครับโอเคนะครับมันก็จะอยู่ช่วงระยะประมาณเท่านี้นะครับนี่พร้อมยิงนะครับสุดเลยใส่ดูครับลูกที่ยิงก็เป็นลูกเหล็กนะครับ8 มิลครับผมเดี๋ยวไปดูเป้ากันเลยนะครับเป้าจะเป็นกระป๋องกาแฟนะครับก็จะเป็นกระป๋องกาแฟนี่ยังไม่ยิงนะครับยังไม่ยิงครับผมโอเคครับระยะ15 เมตรนะครับก็ขึ้นลำนะครับขึ้นลำแล้วก็พร้อมยิงนะครับเดี๋ยวเราก็ปรับกล้องนิดนึงนะครับเพราะว่ากล้องมันยังไม่ตั้งกล้องมานะแล้วก็ปรับง่ายนะครับกล้องเลนส์ดับก็ปรับง่ายจะมี2 ปุ่มนะครับที่ปรับซ้ายขวาแล้วก็ขึ้นลงนะครับเราจะลองยิง3 นัดนะครับว่าจะโดนกระป๋องกาแฟหรือเปล่านะครับผม3 นัดที่15 เมตรแล้วก็30 เมตรอีก3 นัดนะครับผม
มาดูกันเลยครับนัดแรกไม่โดนนะครับเพราะว่าเพิ่งตั้งกล้องนะครับใกล้เคียงนะครับห่างไปประมาณ3 เซนนะครับนัดที่2ครับผมนัดที่2ใกล้เคียงเหมือนเดิมครับประมาณ1 เซนนะครับถือว่าโอเคนะครับกล้องเรดดอทถือว่าแม่นเป็นที่คนยิงนะครับยิงไม่โดนนะครับเราก็ต้องลองปรับกล้องให้เข้ากับคนยิงนะครับเดี๋ยวเราจะลองปรับกล้องนิดนึงเรียบร้อยนะครับผมไม่โดน ถือว่าชิวเฉียดนะครับเพราะว่าปกติไม่เคยยิงผ่านกล้องนะครับก็ยิงผ่านตัวเล็งธรรมดานะครับตัวเล็งศูนย์หน้าแล้วก็ศูนย์หลังนะครับปืนก็ค่อนข้างหนักนิดนึงนะครับ3.8 กิโลนะครับถือว่าหนักนะครับลองอีกนัดที่4นะครับนัดที่4ไม่โดนนี่โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดูเป้ากันนะครับดูเป้ากันก่อนครับ4 นัดถือว่าคิวเฉียดนะครับห่างไปประมาณ3 เซนนะครับแล้วก็ขึ้นข้างบนอีก2 นัดยิงไป4 นัดเมื่อกี้เนี่ยนะครับผมถือว่าเป็นที่การตั้งกล้องแล้วก็เป็นที่คนยิงด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ก็มือไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับมือไม่นิ่งเท่าไหร่ก็เพิ่งเลิกงานมานะครับผมถือว่าโอเคนะครับตั้งผ่านกล้องเดี๋ยวเราจะลองยิงที่ระยะ30 เมตรนะครับ30 เมตรแต่ว่าตั้งโตยิงนะครับว่าจะใกล้เคียงหรือเปล่านะครับผมไปดูกันเลยครับระยะ30 เมตรนะครับครับขึ้นลำนะครับใส่แล้วก็ปอบาเลยโอ้ยติดรถคนนั้นติด เรียบร้อยนะครับผม ระยะยิง30 เมตรนะครับเรียบร้อยนะครับนัดเดียวเลยครับแต่ว่า15 เมตรไม่โดนนะครับเพราะว่ามือมันสั่นนะครับผมมันต้องตั้งตัวยิงนี่ครับเข้าข้างล่างนะครับถือว่าโอเคนะครับ30 เมตรระยะสายตาคนมันก็มองมันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับก็ถ้าเป็นกล้องสโคปนี้น่าจะเข้าตรงเป้านะครับตัวนี้ครับเข้าข้างล่างเลยครับเมื่อกี้ก็เล็งประมาณครึ่งลำนะครับถือว่าโอเคนะครับผมกับกล้องเรดดอทถือว่าแม่นนะครับระยะ15ถ้า15 เมตรถ้าตั้งโตยิงก็โดนแน่นอนครับลูกเดียวเหมือนกันนะครับแต่ตัวนี้มันยกยิงนะครับมันค่อนข้างจะหนักนิดนึงนะครับผมก็ลองดูกันนะครับอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมให้ในการทำคลิปวิดีโอต่อไปนะครับผม
กล้องเรดดอทถือว่าแม่นนะครับในราคา750 บาทนะครับผมต่อปืนนะครับผมสามารถจับได้ทั้งราง11มิลแล้วก็20มิลตัวนี้เป็นราง20มิลนะครับผมนะครับโอเคนะครับถือว่าผ่านนะครับกล้องเรดดอทหรือว่ากล้องจุดแดงนั่นเองนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ